สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องทางรู้แจ้งเห็นจริงและเรื่องธรรมปฏิบัติเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นณบัดนี้ถึงเวลาฟังธรรมได้เวลานั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี่ง่ายคือให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตานึกภาวนาพุทโธในใจรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในเอาใจให้เป็นดวงเดียวไม่เกี่ยวเกาะอารมณ์ภายนอกให้พากันระลึกถึงพระพุทธเจ้าของเราผู้บำเพ็ญบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัปมาชาติปัจจุบันพระองค์ก็เป็นลูกเท้าพญามหากษัตริย์มีความสุขในคฤหัสถ์ญาติโยมแต่พระองค์ก็ไม่ยินดีพอใจอยู่เท่านั้นพระองค์เสด็จออกบรรพชาขี่ม้าไปออกจากกรุงกบิลพัสดุจนหมดเขตประเทศของตนแล้วก็ทรงตัดเกศตัดผมด้วยพระขันธ์สมาทานตนเป็นนักบวชเป็นพระฤาษีองค์หนึ่งแสวงหาที่วิเวกแถบเขาหิมาลัยป่าหิมพานต์ป่าหิมะป่าน้ำแข็งมีถ้ำที่ไหนไปภาวนาที่นั่นไม่ว่าที่นั้นจะมีอะไรต่อมีอะไรพระองค์ก็ไม่เกี่ยวมีหน้าที่เสาะแสวงหาความตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพื่อได้ปัญญาแก้คนเราไม่ให้มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายอันเป็นกองทุกข์นี้เรียกว่าแสวงหาโมกขธรรมพระองค์ภาวนาอยู่ไม่ท้อถอยจน6 ปีล่วงแล้วจึงเสด็จมาถึงล่มไมโพ
ที่สมัยนี้ให้ชื่อว่าพุทธคยาจังหวัดพุทธคยามาถึงร่มไม้นั้นแต่ก่อนก็ไม่เรียกว่าต้นโพเมื่อพระพุทธเจ้าเรามาตรัสรู้โพธิญาณก็เลยเอาชื่อนั้นมาตั้งต้นโพต้นนั้นเรียกว่าร่มเงาดีตามตำนานว่าเกิดพร้อมปีเดียวกับพระพุทธเจ้าก็เรียกว่า35 ปี35 ปีต้นไมโพก็เป็นร่มเป็นเงาอาศัยได้พระองค์ก็เข้านั่งสมาธิภาวนาผินหลังให้ต้นไมโพผินหน้าไปทางทิศตะวันออกพระองค์นั่งขัดสมาธิเพชรที่ได้ให้นั่งขัดสมาธิเพชรนี่แหละคือว่าเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาเอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาทับมือซ้ายพระองค์ตั้งสัตย์อธิษฐานลงไปว่าการนั่งสมาธิครั้งนี้ จะให้เป็นครั้งสุดท้ายจะให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าถ้าหากว่าไม่ได้ตรัสรู้แล้วก็จะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาดยอมตายในที่นั่งนี่ดีกว่าแม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวขนาดไหนก็ตามเลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีจะไม่ลุกหนีจากที่นั่งสมาธินี้เมื่อพระองค์ตั้ง สัตย์อธิษฐานลงไปแล้วกิเลสมารสังขารมารวุ่นวายที่สุดมารบกวนจิตใจพระองค์ไม่ให้นั่งสมาธิภาวนาแต่พระองค์ได้ตั้งสัตย์อธิษฐานลงไปแล้วว่ามารกิเลสในใจนี้ไม่ต้องมารบกวนเราอีกเรายอมตายในที่นั่งนี่แล้ว มารยังจะไม่รู้หรือตั้งแต่นั้นมามารก็ไม่รบกวนพระองค์ก็เลือกอุบายภาวนาจะเอาอุบายใดมานึกมาเจริญภาวนาจึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขณะนั้นยังไม่ได้ตรัสยังเสาะแสวงหาอยู่ก็ได้ความว่า อนาปาลมหายใจลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมานี่แหละเป็นอุบายภาวนาดีที่สุดเพราะลมหายใจมันไม่ได้นิ่งมันมีความเคลื่อนไหวอยู่เวลาสูดลมเข้าไปปอดสูดเอาลมเข้าไปเราก็เอาลมที่เสียแล้วปล่อยออกมาหายใจออกมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาพระองค์ก็จับจุดลมอนาปาลมหายใจได้ระวังรักษาจิตของพระองค์ไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปที่อื่นมาตามรู้อยู่ซึ่งลมหายใจเข้าและออกจิตใจพระองค์ผู้รู้อยู่ภายในรู้ว่าลมหายใจอยู่ที่ไหนพระองค์ก็ตั้งใจตั้งสติระลึกอยู่ที่นั้น
สมาธิจิตพระองค์กดตั้งมั่นลงที่นั้นปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารก็รอบรู้ลงไปที่จิตดวงที่รู้ว่าลมหายใจท่านไม่ให้ใจหลงออกไปคิดออกไปภายนอกอย่างธรรมดาก่อนๆมาท่านเอาลมหายใจมัดจิตใจให้อยู่จริงๆจนนานสมควรจิตพระองค์ก็สงบระงับเป็นสมาธิภาวนาไม่ไหวหวั่นพลันพรึงความเจ็บปวดทุกขเวทนาต่างๆก็ข้ามพ้นได้หมดจิตใจของพระองค์ก็เป็นสมาธิเต็มขั้นในสมถกรรมฐานหลังจากนั้นพระองค์ก็กำหนดรูปนามกายใจว่านามรูปังอนิจจังนามเลยรูปนามหมายถึงจิตรูปหมายถึงตัวนี้ก็คือธาตุดินน้ำไฟลมนามรูปนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอนแลกตัวน้อยนิดเดียวไปได้มาจากท้องแม่เมื่อเกิดมาแล้วคลอดมาแล้วก็เจริญวัยใหญ่โตขึ้นไปโดยลำดับเพราะมีผู้เลี้ยงดูรักษามีบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าช่วยดูแลให้พระองค์ตามมาตั้งแต่เกิดจนมาถึงเวลาปัจจุบันก็รู้ได้เข้าใจว่าไม่เที่ยงแท้แน่นอนถ้ามันเที่ยงแท้แน่นอนจะมาใหญ่โตขึ้นมาอย่างนี้ได้หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอนนี่ต่อไปก็แก่ชราแตกดับตายอย่างที่พระองค์เห็นหรือคนทั้งหลายเห็นว่ามนุษย์คนเราเกิดมาแล้วต้องมีความตายเป็นผลที่สุดตายนั้นจะกำหนดกฎเกณฑ์เอาก็ไม่ได้ว่าเมื่อยังเด็กยังหนุ่มอยู่ข้าพเจ้าไม่ตายก็ไม่ได้บางคนก็ตายเวลาเด็กบางคนก็ตายเวลาหนุ่มบางคนก็ตายเวลากลางคนความตายเหตุแห่งความตายก็มีมากมายหลายอย่างนับไม่ถ้วนสุดแท้แต่ว่าบุพกรรมตัวเองทำมาอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นเมื่อพระองค์กำหนดแจ้งในหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงจิตพระองค์ก็ถอนความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดเรายึดของเราออกไปรูปนามนี้เป็นกองทุกข์กายก็มีความทุกข์เพราะความเจ็บไข้ได้ป่วยชราแตกดับจิตใจก็พลอยมายึดมาถือกองทุกข์อันนี้เรียกว่านามรูปเป็นก้อนทุกข์กองทุกข์จิตของพระองค์ก็เบื่อหน่ายคลายออกจากกองทุกข์อันนี้ไม่มีความยินดีพอใจอยู่ในรูปนามตัวตนอันนี้เพราะมันมีแต่เรื่องทุกข์นามรูปกายใจนี้ไม่ใช่ตัวตนของเราถ้าเป็นตัวเราของเราแล้วมันก็ไม่แก่ไม่ชราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยแต่นี่ความเจ็บไข้ได้ป่วยความแก่ความชรามันเป็นอยู่ตลอดเวลาผลที่สุดทุกคนที่เกิดมาต้องแตกตายเมื่อพระองค์กำหนดรูปนามแจ่มแจ้งอย่างนี้แหละ
ในคืนวันนั้นก็เป็นคืนวันเดือน6 เพ็ญพระองค์ก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลกด้วยการนั่งสมาธิภาวนาขัดสมาธิเพชรกำหนดลมหายใจเป็นต้นเมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้คือว่าละกิเลสในใจของพระองค์ตัดกิเลสได้เด็ดขาดพร้อมทางวาสนาไม่มีความอาลัยอาวรณ์ในรูปนามตัวตนสัตว์บุคคลในโลกนี้โลกหน้าไม่ว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกที่ไหนก็ตามมันก็ทุกข์แทบตายอยู่ด้วยกันทั้งนั้นจิตของพระองค์เมื่อพ้นแล้วก็เกิดมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแก่มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายจึงได้โปรดมุ่งหน้าจะตรัสพระธรรมเทศนาจึงได้เสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้ง5ที่ป่าอิสิมัตตนปริกทายวันในเมืองพาราณสีแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรไม่ให้ปัญจวัคคีย์หลงไหลไปตามความรักและความชังให้ตั้งใจเป็นกลางจนพระอัญญาโกณฑัญญะได้สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผลต่อมาพระองค์ก็แสดงอนัตตลักขณสูตรแสดงขันธ์5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกายกับใจรูปกับนามนี่แหละว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาปัญจวัคคีย์ทั้ง5ฤาษีทั้ง5ก็ทำตามที่พระองค์ตรัสเทศนาความยึดความถือของปัญจวัคคีย์ที่มีมาเก่าก่อนก็เลิกละได้รูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราพระองค์เตือนว่าจงกำหนดรู้ปล่อยวางตัวเราของเราไม่มีต้องรู้แจ้งด้วยปัญญาอันชอบเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายดัตถบังกำหนดภาวนาพิจารณาจนเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบเมื่อเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบแล้วรูปนามกายใจปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้ง5ก็เลิกละปล่อยวางได้หมดจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันตาขีณาสพไม่มีกิเลสราคะในใจไม่มีกิเลสโทสะในใจไม่มีกิเลสโมหะในใจแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ส่งสาวกทั้ง5ให้ไปเผยแผ่พุทธศาสนาไม่ให้ไปด้วยกันไปคนละทิศละทางไป5 ทิศ5 องค์ก็เรียกว่าไป5 ทิศองค์ไหนชอบไปทิศไหนก็ไปช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาโปรดสัตว์เมื่อสาวกไป5 ทิศแล้วพระองค์ก็ไปอีกทิศหนึ่งไปอีกทางหนึ่งก็เลยเป็น6 ทางสาวกทั้งหลายก็จนได้พระโมคคัลลาสารีบุตรมาบวชในศาสนา
ส่วนพระพุทธเจ้าของเรานั้นเมื่อได้ตรัสรู้แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในวันหนึ่งตอนเช้าพระองค์ก็โปรดสัตว์ในทางบิณฑบาตเดี๋ยวปุ๊บบันเหปินดาปาตัญจะสายันเหธรรมเทศนังตอนบ่ายเย็นก็ตรัสพระธรรมเทศนาสอนอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาชาวบ้านให้ตั้งอยู่ในคุณพระพุทธธรรมประสงค์ทานศีลภาวนาขึ้นไปผู้ใดมีนิสัยเป็นนักบวชก็บวชไปผู้ไม่มีนิสัยก็อยู่ที่ฆราวาสญาติโยมก็ภาวนาละกิเลสได้เหมือนกันเพราะว่ากิเลสนั้นไม่ใช่เอาเพศไม่ใช่เอาผ้าเหลืองผ้าดำละมันเอาหัวใจละถ้าทำภาวนาแล้วอยู่ไหนมันก็ละได้ถ้าไม่ภาวนาแล้วจะเอาผ้าเหลืองห่อจักพันชั้นก็ไม่ได้อยู่นั่นแหละพระองค์ก็ช่วยเผยแผ่ช่วยตรัสพระธรรมเทศนาตอนพบค่ำก็ประทานโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์ให้เร่งภาวนาตอนเที่ยงคืนก็เทศนาให้เทวดาพญาอินทร์พญาพรหมมีอยู่ในโลกนี้10 โลกธาตุเทวดาผู้ใดว่างก็มาฟังธรรมมากราบมาไหว้มาได้รู้ได้เห็นเพิ่มพลังกำลังศรัทธาของเทวดาที่มาได้เห็นเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นมีมากมายหลายอย่างโดยเฉพาะแล้วใครไปเห็นก็รัศมี6 ประการสว่างไสวในพระวรกายข้างละวาก็เกิดศรัทธาเต็มที่และได้ยินได้ฟังธรรมะที่พระองค์แสดงก็มักจะได้สำเร็จมรรคผลง่ายๆเพราะว่าศรัทธาเกิดเต็มที่เมื่อสอนเทวดาแล้วจวนจะสว่างก็พิจารณาอุปนิสัยวาสนาบารมีของผู้จะได้บรรลุมรรคผลทั้งมนุษย์และเทวดาเต็มโลกธาตุนี้คนไหนก็ตามเทวดาตนไหนก็ตามมีอินทรีย์บารมีแก่กล้า พอจะบอกจะตรัสจะสอนได้มีก็จะมาปรากฏถ้าไม่มีก็แล้วไปตื่นเช้าก็โปรดสัตว์บิณฑบาตตามเคยอันนี้เป็นกิจวัตรของพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายตั้งแต่ตรัสรู้แล้วจนถึงนิพพานภายใน45 ปีพระองค์ไม่ได้ท้อแท้อ่อนแอในการเทศนาตรัสพระธรรมเทศนาสอนมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายให้พากันประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละด้วยอำนาจภาวนาเราทุกคนที่ได้มาภาวนาได้นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธอยู่ในใจก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นกามวจรกุศลแล้วยิ่งตั้งอกตั้งใจรวมจิตใจของตนให้สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาก็ยิ่งได้รับความสงบกายสงบบาจาสงบจิตตามเข้าไปละกิเลสตัดกิเลสในใจของตนได้ก็มีความสุขยิ่งขึ้นไปเหมือนพระสาวกในครั้งพุทธกาล
เพราะว่าพระธรรมวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นยังมีครบถ้วนทุกส่วนทุกประการขอแต่ให้เราเป็นผู้มีความเพียรความหมั่นความขยันไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจบริกรรมภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าหายใจออกจนจิตใจสงบตั้งมั่นให้ได้พระพุทธเจ้าก็พระองค์ภาวนาเองไม่ใช่เราได้ไปช่วยภาวนาให้ท่านแม้สาวกในครั้งพุทธกาลก็ตามพระองค์ก็เป็นผู้ตรัสพระธรรมเทศนาบอกสอนเท่านั้นพระองค์ไม่ได้ไปละกิเลสให้สาวกลูกศิษย์ทั้งหลายสาวกลูกศิษย์ทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสความโกรธความโลภความหลงของตนจนหมดกิเลสแม้ชาวเราทั้งหลายที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องภาวนาด้วยตนเองต้องรวมจิตใจเข้ามาภายในอย่าไปหลงไหลตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ภายนอกแก้ไขใจนี่แหละไม่ให้มาหลงโลกอีกต่อไปส่วนที่มันหลงมาแล้วในอดีตชาติจนนับพบนับชาติไม่ถ้วนแล้วที่คนเราและสัตว์ทั้งหลายมาเกิดในโลกนี้ทุกคนเคยมาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างนี้แหละตั้งแต่เป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยจนมาถึงสัตว์ใหญ่จนมาเป็นคนจนมารู้จักทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วก็ให้รวมกำลังตั้งมั่นเอาจิตใจให้มีความสงบตั้งมั่นในใจจนเห็นแจ้งในรูปนามกายใจนี้ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจนไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของเราตลอดไปจนท้องฟ้าดินฟ้าอากาศคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายมนุษย์มันจะตั้งเป็นประเทศชาติบ้านเมืองอย่างใดก็ตามทั้งหมดทั้งมวลทั้งมนุษย์เทวดาอินทร์พรหมมันก็ตกอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งนั้นจิตใจของผู้ภาวนาเอาจริงๆแล้วย่อมสงบระงับได้ ด้วยปัญญาวิชาความรู้ความสอดส่องในจิตใจของตัวเองนั่นแหละเพราะว่าในใจของแต่ละบุคคลนั้นไม่มีใครจะไปสอนได้นอกจากใจของผู้นั้นจะเอาไปสอนใจของตัวเองการเอาจิตใจสอนใจของตัวเองสอนกายวาจาจิตของตัวเองได้นี่ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าช่างตีเหล็กสมัยโบราณคนสมัยโบราณนั้น ก่อนที่เขาจะได้มีดพระจอบเสียมเครื่องใช้ทำมาหากินเขาไปเอาเหล็กมาตีกันเอาเหล็กตีเหล็กสำเร็จเป็นมีดพระจอบเสียมค้อนทั้งคือที่รองค้อนตีและเหล็กที่จะตีเป็นมีดพระจอบเสียมต้องการอย่างใดก็เอาเข้าไฟใส่สูบเข้าไฟแดงโล่เอาออกมาตี
มันเย็นตีไม่ขยายตัวแล้วก็เข้าดังไฟใส่อีกแดงอีกมาตีอีกเนี่ยเอาเหล็กตีเหล็กผลที่สุดเป็นมีดเป็นพระเป็นจอบเป็นเสียมเป็นดาบเป็นหอกเป็นอะไรได้หมดเขาเอาเหล็กตีเหล็กสำเร็จเป็นเครื่องใช้ไม้สอยของคนได้ผู้ภาวนาก็คือเอาจิตนั่นแหละเอาจิตสอนจิตเอาจิตตีจิตเอาจิตแนะนำตักเตือนอะไรทุกอย่างผลที่สุดจิตที่โง่เขลาเบาปัญญาก็เกิดปัญญาขึ้นมาได้จิตที่ท้อแท้อ่อนแอเป็นจิตที่สามารถอาจหาญจิตที่เฉยชาก็เป็นจิตที่ว่องไวไหวพริบมีสติมีสมาธิมีปัญญามีการเสียสละกิเลสความโกรธความโลภความหลงในใจออกไปได้ไม่หลงไหลต่อไปอีกเรียกว่าตัดกิเลสละกิเลสความโกรธในใจนี้ออกไปละกิเลสความโลภความอยากได้ในใจออกไปละกิเลสความหลงในจิตในใจออกไปไม่ให้ใจสักละกิเลสความหลงในจิตในใจออกไปไม่ให้ใจสังขารใจมารใจกิเลสมาสร้างภพสร้างชาติสร้างกิเลสราคะโทสะโมหะให้มันเกิดมากขึ้นไปอีกตัดทิ้งหมดเรียกว่าพุทโธพุทโธพุทธะจิตผู้รู้แต่ก่อนมาเป็นจิตหลงพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าก็มีแต่จิตหลงเมื่อท่านรู้สึกมาปฏิบัติภาวนาตัดละกิเลสในจิตออกจิตหลงไม่เอาจิตรู้เอาจิตรู้อยู่จิตสงบอยู่จิตตั้งมั่นในใจสิ่งอื่นใดนอกจากจิตใจดวงที่รู้อยู่นี้ออกไปทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราไม่ต้องไปเอาจาโคเสียสละมันออกไปปฏินิสโคปล่อยให้มันออกไปมุตติเอาให้มันหลุดพ้นให้มันหลุดจากใจของเราไปกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงเดี๋ยวนี้กิเลสความโกรธความโลภความหลงมันนั่งดองอยู่ในใจดองอยู่ในสันดานดองอยู่ในกายวาจาจิตเราต้องจาคะสละมันออกไปเรียกว่าจาโคเสียสละปฏินิสโคปล่อยอย่ามายึดไว้ถือไว้ไม่เอามุตติเอาให้หลุดให้พ้นออกไปสิ่งใดเลิกละได้แล้วก็ไม่เสียดายตายอยากอนาลโยไม่ต้องเสียดายตายอยากปล่อยทิ้งละทิ้งชำระจิตใจดวงที่รู้อยู่ภายในใจนี้จนเข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสด้วยญาณอันวิเศษเกิดขึ้นละกิเลสราคะโทสะโมหะให้หมดไปสิ้นไปไม่มาหลงยึดอยู่ถืออยู่ในร่างในกายในจิตในใจในรูปในนามเห็นว่ารูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ต้องลุ่มหลงมัวเมาติดข้องพัวพันต่อไปอีกเมื่อปัญญาความเฉลียวฉลาดสามารถอาจหาญจนมีญาณเกิดขึ้นกิเลสเหล่านี้ก็จะดับไปหมดไปสิ้นไปกิเลสเหล่านี้เป็นว่ามันเป็นอาสวะกิเลส
มันดองอยู่ในสันดานดองอยู่ในกายวาจาจิตมันดองมาในจิตใจของสัตว์โลกทั้งหลายเป็นมาอย่างนี้แหละจนนับพบนับชาตินับกับนับกันไม่ได้ที่มันมาลุ่มหลงมัวเมาอย่างนี้มาบัดนี้เวลานี้ก็ไม่ยอมให้มันหลงไหลไปอีกเนี่ยภาวนาให้มันแจ้งในจิตในใจเอาจนเลิกละในใจได้จนถึงขั้นนิพพิทายานความเบื่อหน่ายคลายกิเลสเหล่านี้ออกไม่หลงไปตามกิเลสนี้อีกเดี๋ยวว่าคลายมันออกไปละมันออกไปถอนมันออกไปอย่าไปเชื่อไปหลงตามลมแรงๆของกิเลสของคนกิเลสของสัตว์กิเลสของเทวดากิเลสของพญาอินทร์พญาพรหมอะไรทั้งหมดนั่นแหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นสักทีเอาให้มันจบสิ้นลงไปด้วยความสงบตั้งมั่นด้วยความเห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตารู้เข้าใจแจ้งชัดไม่ยึดอยู่ถืออยู่ในความสุขและความทุกข์ไม่ให้เข้ามาในใจไม่ให้ใจหลงไปตามความทุกข์และความสุขเรียกว่ารู้แจ้งรู้จักรู้จริงรู้ละรู้ถอนรู้ปล่อยรู้วางรู้ไม่ยึดไม่ถือเรียกว่ารู้ปัจจตังจำเพาะจิตไม่ใช่ผู้อื่นแนะนำให้รู้เป็นความรู้ด้วยการปฏิบัติการประกอบกระทำในจิตใจของตนจนเกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาจหาญแก้ไขอุปสรรคต่างๆได้จนติดจิตนั้นไม่ติดไม่คล้องไม่ติดใจในอารมณ์ใดๆท่านเรียกว่าความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมปฏิบัติเมื่อความรู้แจ้งเห็นจริงบังเกิดมีขึ้นในจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้นจิตใจของผู้นั้นก็ย่อมไม่ท้อถอยเรียกว่าเดินหน้าไม่ถอยหลังสิ่งใดยังไม่เข้าใจก็ศึกษาฟังไปภาวนาไปแก้ไขไปเอาให้มันหลุดเป็นขั้นเป็นตอนเอาจนมันเลิกได้ละได้ด้วยสติปัญญาในจิตใจนั้นไม่ต้องไปถามใครก็บอกได้แต่มันไม่ใช่บอกแล้วมันจะทำได้ทำไปปฏิบัติไปภาวนาไม่ให้มันท้อถอยตั้งมั่นลงไปแล้วก็หลักแห่งความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตามันมีอยู่เต็มโลกไม่ใช่มันไม่มีมันมีอยู่แล้วแต่เพราะจิตใจของพโยคาวจรเจ้าทั้งหลายไม่สงบตั้งมั่นไม่เห็นจึงไม่เห็นความจริงของจริงไม่เห็นมันเห็นแต่ของไม่จริงเรียกว่าเห็นของปลอมเห็นของปลอมหลงไปตามของปลอมมันก็หลอกลวงให้มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายติดอยู่ข้องอยู่ในของปลอมของแปลงของแท้ของจริงได้แก่จิตใจเข้าถึงความวิมุตติหลุดพ้นจนไม่มียึดในภพใดชาติใดอีกต่อไป
ภาวนาลูกเดียวภาวนาอย่างเดียวละกิเลสอย่างเดียวตลอดกาลรูปขันธ์จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปมาอย่างไรเป็นเรื่องของรูปขันธ์จิตใจผู้รู้ผู้เห็นปัญญาความสอดส่องในธรรมปฏิบัติของแต่ละดวงจิตดวงใจต้องกำหนดรู้จนเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบจึงจะเลิกละกิเลสตัณหาได้อย่างพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายท่านเจริญมาแล้วท่านทำมาแล้วได้ผลได้ประโยชน์มาเต็มที่ยังเหลือแต่เราเองเป็นคนมีความเพียรน้อยทำใจให้สงบระงับก็ได้น้อยเต็มทีปัญญาญาณจึงไม่เกิดมีขึ้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสไว้ว่าต้องมีความเพียรวิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียรคำว่าความเพียรความหมั่นความขยันไม่เพียงแต่ว่าขยันทางกายอย่างเดียวใจขยันใจนึกภาวนาจนจิตใจแน่วแน่มั่นคงเป็นดวงเดียวใจมองให้ทะลุปุโปร่งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตารูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลตัวเราตัวเขาที่ไหนมีที่ไหนรู้แจ้งหมดจนไม่ติดข้องอยู่ในโลกนี้โลกหน้าโลกใดก็ตามนั่นแหละสาวกโกสาวกของพระพุทธเจ้าไม่เลือกว่าเพศหญิงเพศชายคฤหัสถ์และบรรพชิตผู้ใดตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาละกิเลสในจิตในใจของตนได้ก็ถึงซึ่งความมีมุตหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติข้อสำคัญอยู่ที่การปฏิบัติเมื่อตั้งใจปฏิบัติอยู่เนืองนิดติดต่อกันไปผลที่สุดก็ย่อมได้ย่อมถึงเหมือนพระองค์ทรงตรัสว่าผู้มีความเพียรย่อมพ้นทุกข์ได้คำว่าเพียรไม่มีการท้อถอยตั้งใจอย่างไรก็ตั้งใจอย่างนั้นเรื่อยไปกิเลสมารสังขารมารมันจะหลอกลวงข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังเบื้องบนเบื้องล่างมันจะเก็บเอาอะไรมาหลอกลวงให้หลงไปอีกก็ไม่ยอมหลงไปตามแม้ว่าเห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบเห็นแจ้งว่ามันไม่เที่ยงเอามาทำไมเห็นแจ้งว่ามันเป็นทุกข์เอามาทำไมเห็นแจ้งว่าไม่ใช่ตัวตนยึดถือทำไมเอาให้มันเลิกละตัดปลดปล่อยในจิตใจของตนได้นั่นแหละชื่อว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังสมาธิจิตตั้งมั่นไม่เพียงพอหลงไหลแล้วหลงไปไหลไปวุ่นวายไปนักเข้าก็เห็นกิเลสราคะโทสะโมหะเป็นความสุขความสบายมันมองไม่เห็นว่ามันเป็นภัยอันตรายจิตใจที่มันมาลุ่มหลงพัวมัวเมาอยู่ในนี้เพราะไม่รู้แจ้งว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันเกิดขึ้นมาได้แล้วมันต้องแตกดับทำลายไปตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้นเองเราผู้ภาวนาอย่ามายึดแค่ว่าตัวเราของเราตัวกูของกูหน้าตาของเราจะทำจะภาวนาอันใดมันก็ยึดหมดถือหมดไม่รู้จักปล่อยวางไม่รู้จักละจักถอนปล่อยให้ความง่วงเหงาหานอนเข้ามาทับถมจิตใจจนขาดสติสัมปชัญญะขาดสมาธิจิตตั้งมั่นขาดปัญญาความรอบรู้ไม่มีจิตที่นี่มันก็หลงไหลมัวเมาไปตามอำนาจกิเลสนั้นอันนั้นทุกขณะทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกอย่าได้ประมาทตามรู้ตามเห็นในใจของตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่งท่านก็ให้มีสติยืนก็ให้มีสติเดินไปมาที่ไหนก็ให้มีสติให้มีสติให้มีสมาธิให้มีปัญญาตามรู้เท่ารู้ทันอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออกเมื่อกำหนดโยทุกลมหายใจเข้าออกจิตไม่หลงไหลไปที่อื่นจิตนี้ก็สงบตั้งมั่นเมื่อจิตสงบตั้งมั่นก็ย่อมเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องไม่หลงไหลไปตามตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่หลงไหลไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์จิตมันหลงไหลอยู่ในอารมณ์เหล่านี้มันเอาอารมณ์เหล่านี้มาเป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาดังนั้นอย่าให้มันออกไปรับรู้ที่ไหนพุทโธอยู่ในใจมรณังอยู่ที่ใจเตือนใจของตนได้ทุกเวลาว่าลมเข้าไปก็ตายได้ลมออกมาก็ตายได้ชีวิตมีอยู่แค่ลมหายใจฉะนั้นอย่าได้ประมาทมัวเมาโลเลหลงไหลไปกับอำนาจกิเลสมรณะภัยคือความตายมันใกล้เข้ามาเบียดเบียนเข้ามาทุกเวลาใครจะไปบังคับบัญชามันไม่ได้มีอยู่ทางเดียวเราต้องภาวนาอย่าให้มันมีความประมาทมีความระลึกได้อยู่ทุกเวลามองให้เห็นกำหนดให้ได้ทุกลมเข้าลมออกว่ามันตายไปได้ทุกเวลามรณะภัยคือความตายมันตายได้ทุกลมหายใจเข้าตายได้ทุกลมหายใจออกเวลามันจะดับจะทำลายลงไปไม่ได้เลือกว่าเด็กเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นคนแก่คนชราเป็นสมณะชีพรามเป็นอะไรก็ตามเมื่อถึงเวลาแล้วมันก็ดับชีพลงไปได้นั้นมรณะกรรมฐานนี่แหละเป็นยอดกรรมฐานถ้าผู้ใดรวมจิตใจลงไปได้ด้วยการมาระลึกเห็นมรณะภัยคือความตายความดิ้นรนวุ่นวายไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันจะหายไปก็เมื่อคนเราและสัตว์ทั้งหลายตายไปมันเอาอะไรไปไม่ได้มีสมบัติพัสถานใดๆในโลกมนุษย์ตายแล้วมันก็เอาไปไม่ได้ยังมีชีวิตอยู่มันก็เอาไปไหนไม่ได้มันก็มีอยู่ตามเรานั้นจิตให้รู้เท่าทันไว้ภาวนาเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาอันชอบ
ว่าคนเราตายไปแล้วได้แบกหามอะไรไปไม่มีอะไรติดตัวติดใจไปเลยนอกจากบุญบาปที่ตัวกระทำไว้เท่านั้นจะติดตามไปอันนั้นของกูอันนี้ของเรามันเอาไปไม่ได้หรอกอย่าไปกังวลจิตพุทโธจิตมรณะกรรมฐานนึกอยู่ในใจเอาจิตใจดวงนี้ให้สงบตั้งมั่นอยู่ภายในจึงจะเกิดปัญญาวิชาความรู้ในทางพุทธศาสนาขึ้นมาในจิตใจของคนเราทุกคนนั่นเองไม่ต้องไปหามันอยู่ที่แบบที่แผนอยู่ที่คัมภีร์ใบลานที่ไหนไม่มีมันมีอยู่ที่ใจถ้าใจสงบตั้งมั่นมันก็เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเมื่อจิตใจสงบตั้งมั่นมันก็มองเห็นความทุกข์ความสุขอันใดมันมีอยู่ในกายวาจาจิตของคนและคนเราทุกคนไม่ว่าเราไม่ว่าเขามันก็หลงไหลอยู่ในกิเลสกามวัตถุกรรมอันเก่านี่แหละเพราะจิตมันไม่ภาวนาไม่รวมจิตใจลงไปได้มีแต่หลงไปตามอำนาจกิเลสอยู่ตลอดกาลกิเลสเหล่านี้มันก็ผูกมัดลัดลึงให้จิตใจของคนเราที่มีความหลงแล้วก็หลงไหลเข้าไปอีกไม่จบไม่สิ้นไม่คลายออกไปมีแต่จะผูกมัดลัดลึงตัวเองเพราะความไม่รู้ไม่ภาวนานั่นเองต้องภาวนาเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งทุกอย่างในร่างกายสังขารมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงน้ำเลือดน้ำเหลืองเต็มตัวของตัวเองอยู่ไม่ดูไม่พิจารณาเมื่อไม่ดูไม่พิจารณาก็ไปเห็นร่างกายสังขารของคนอื่นสัตว์อื่นเป็นของดิบของดีสวยสดงดงามร่างกายทุกคนมันก็เหมือนกันดินน้ำไฟลมมันเหมือนกันความไม่รู้ต่างหากในใจมันจึงเรียกว่าหลงเมื่อเกิดขึ้นมาเป็นอย่างหนึ่งแก่ชราไปเป็นอีกอย่างหนึ่งเมื่อแตกดับทำลายตายแล้วอะไรมันเกิดขึ้นก็มีแต่เหม็นเปื่อยเน่าผุพังไปตามหน้าที่ของเขาอย่างนั้น จิตใจผู้ภาวนาอย่าได้ย่อหย่อนทอดถอยรีบเร่งภาวนาเรื่อยไปให้มันมากพอให้มันเพียงพอจนแก้ความหลงในใจได้จนเห็นแจ้งด้วยสติปัญญาในใจของตัวเองไม่ปล่อยให้อำนาจความหลงอวิชชาความไม่รู้มาอยู่ในจิตในใจในจิตใจของผู้ปฏิบัติให้มีความรู้แจ้งแทงตลอดในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันมีอยู่เต็มกายเต็มใจมีอยู่เต็มโลกไม่ว่าเราจะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนตาดูหูฟังทุกสิ่งทุกอย่างมันแสดงหลักความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของรูปนามกายใจอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรที่จะมั่นคงยั่งยืนที่จะควรลุ่มหลงมัวเมาพระพุทธเจ้าของเราพระองค์ฉลาดสามารถอาจหารตัดความหลงในใจของพระองค์ออกไปได้จิตใจของพระองค์ก็รวมเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในยิ่งสงบตั้งมั่นได้ดีเท่าไรก็มองเห็นความไม่เที่ยงของรูปของนามของคนของสัตว์ของวัตถุธาตุทั้งหลายมันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปอย่างนั้นเองใครจะว่าอย่างไรมันไม่ฟังทางนั้นต้องภาวนาดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญามันจะเอาอะไรมาหลอกลวงจิตใจให้ลุ่มหลงมัวเมาติดข้องอยู่ก็จะได้หลงคือว่าสิ่งหลักทั้งหลายในโลกนี้มีความไม่เที่ยงอยู่ในธาตุดินน้ำไฟลมในกายในจิตในแม้จะเป็นจิตใจคิดนึกต่ออะไรก็ตามความคิดนึกเหล่านั้นมันก็แสดงความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่ในตัว
เมื่อไม่รู้ไม่ทำในใจให้รู้แจ้งจิตมันก็เมาละเมามาอย่างนี้ตั้งแต่อเนกชาตินับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วเกิดมาภพนี้ชาตินี้ก็ไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่สงบระงับมันก็ยิ่งเก็บเข้ามาให้ลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีกไม่มีที่สุดที่สิ้นเรียกว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีกิเลสตัณหาในใจมนุษย์คนเรานั่นแหละแม่น้ำยังมีเวลาเต็มบึงบางห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำยังเต็มในฤดูฝนแต่กิเลสตัณหาในใจมนุษย์ของเราทุกคนนั้นมันไม่อิ่มไม่พอไม่เต็มได้อะไรอย่าไปเข้าใจว่ามันจะพอไม่มีเมืองพอละทิ้งเสียได้เมื่อใดเวลาใดมันก็พอเมื่อนั้นเวลานั้นจะตามมันไปแล้วก็เรียกว่าไม่มีที่หยุดที่ยั้งไม่มีที่พอจึงพระองค์จึงตรัสว่านัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีตัณหาในใจของมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนั้นเรียกว่าเอาอะไรมาให้มันก็ไม่พอเพราะมันไม่สงบตั้งมั่นไม่เห็นจริงในธรรมมาปฏิบัติมันก็ดิ้นรนวุ่นวายไปตามภาษาของจิตใจคนเราที่ไม่รู้ฉะนั้นอย่าให้มันไปอย่างนั้นให้ทบทวนกระแสเข้ามาภายในว่าบัดนี้เดี๋ยวนี้จิตดวงผู้รู้อยู่ที่ไหนถ้ารวมจิตใจเข้ามามันก็จะรู้เลยดวงที่รู้อยู่มันอยู่ในกายอยู่ในจิตอยู่ในเวลาปัจจุบันเดี๋ยวนี้เวลานี้เมื่อรวมเข้ามาสู่จิตใจดวงนี้แล้วสิ่งอื่นใดนอกออกไปทั้งหมดมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งนั้นไปลุ่มหลงมัวเมาไม่จบไม่สิ้นจงมาตามรู้อยู่ในจิตใจดวงที่มีความรู้อยู่ฟังเทศน์ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่นี่ละสิ่งที่ได้ยินมันมีอยู่จุดนี้ละจุดจิตใจดวงที่รู้อยู่ต้องรวมเข้ามาที่นี่ตั้งลงไปที่นี้ให้ได้เมื่อตั้งลงที่นี้ให้ได้หลักอะไรมันก็แสดงอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งโลกมันไม่มีอะไรปิดบังแต่ว่าอวิชชาตัณหาในใจของมนุษย์มันปิดมันเองบังมันเองหลอกลวงตัวเองอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ความเกิดความแก่ความเจ็บความไข้ความตายมันเป็นทุกข์แสดงอยู่จิตนี้มันก็ยังหลอกลวงให้คนเราหลงอยู่ติดอยู่ข้องอยู่ไม่จบไม่สิ้นเพราะความไม่ภาวนาไม่ทำใจภายในให้สงบระงับเมื่อจิตไม่สงบระงับมันก็วุ่นวายที่สุดเรียกว่าวุ่นวายลุ่มหลงมัวเมายึดมั่นถือมั่นในที่ทั้งปวงก็มีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายพอจิตมันเดือดร้อนวุ่นวายจิตไม่สงบจิตไม่ตั้งมั่นจิตไม่หยุดไม่อยู่จึงให้รวมจิตใจนี้เข้ามาภายในให้มันหยุดได้อยู่ได้สงบได้ตั้งมั่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวให้ได้จึงจะเข้าใจในธรรมะปฏิบัติถ้ามันไม่หยุดไม่อยู่มันก็เลื่อนไหลไปเรื่อยมันหลงไหลอยู่ในตัวในใจของมันตลอดเวลาจงภาวนาเพียรเพ่งดูให้รู้แจ้งด้วยปัญญาตาใจให้ใจรู้อย่าเพียงภาษาสมมุติรู้เท่านั้นดวงจิตที่ภาวนาตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจอันนี้แหละมันจะเห็นแจ้งเข้าใจดีคือมาหยุดมาอยู่ได้เมื่อจิตตรงนี้ไม่หยุดไม่อยู่มันก็แกว่งอยู่ตลอดเวลามีอยู่ก็ไม่รู้เป็นอยู่ก็ไม่เห็นเพราะจิตไม่ทำไม่ปฏิบัติไม่สงบระงับเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอุบายใดก็ตามเมื่อนึกถึงอุบายนั้นเอามาสอนใจจนจิตใจรู้เห็นเป็นจริงว่า
สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ให้ลุ่มหลงมัวละเมาอยู่ในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกโลกใดก็ตามในโลกนี้เกิดมาแล้วมันก็แก่ชราอย่างนี้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้ผลที่สุดก็ตายไม่มีใครเหลือดูกับคนทั้งหลายในโลกเดี๋ยวนี้เขาไปไหนเขาตายไปหมดแล้วมันตายแต่ธาตุดินน้ำไฟลมจิตมันยังไม่ตายมันก็กลับมาเกิดอีกมาหลงมายึดเอาถือเอาอีกต่อไปก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละไม่จบไม่สิ้นฉะนั้นต้องตั้งจิตเจตนาในใจของตัวเองให้มั่นคงให้มันหนักแน่นในธรรมะปฏิบัติมองไปไหนก็ตามอะไรที่ปรากฏทางสายตาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอะไรทุกอย่างจะต้องเห็นแจ้งว่าอะไรทั้งหมดเหล่านี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ยั่งยืนไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปต้องมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นเองจิตไม่ต้องไปลุ่มหลงมัวเมาอีกต่อไปจงตามมารู้เท่ารู้ทันอยู่ในจิตใจของตัวเองนี่แหละมาทำความเพียรเพ่งอยู่ภายในจิตใจให้ได้เมื่อจิตใจดวงนี้สงบระงับแจ้งในใจอะไรเข้ามาอะไรเกิดขึ้นอะไรดับไปก็รู้ในจิตในใจนี้เมื่อสิ่งใดรู้ได้เข้าใจก็ลดละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในจิตใจนั่นแหละออกไปโดยลำดับจะไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของเราอะไรเลยโลกนี้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเท่านั้นเองไม่มีที่จบที่สิ้นมันเนี่ยว่าอย่าได้หลงไหลไปจงรวมกำลังจิตใจให้เข้ามาตั้งภายในจริงๆจึงเชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมทำใจให้สงบตั้งมั่นให้ได้ทำใจไม่ให้หลงไหลไปตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายมันจะหลอกลวงท่าไหนไม่ต้องไปตามทวนกระแสเข้ามาโซจิตใจดวงผู้รู้ผู้ฟังธรรมได้ยินอยู่นี่แหละดวงนี้แหละเป็นจุดแรกที่จะต้องทำจุดนี้ให้ตั้งมั่นลงไปให้ได้เมื่อดวงจิตดวงใจมาสงบตั้งมั่นอยู่ในที่นี้แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะมาหลอกลวงอีกเพราะมันเห็นแจ้งลงไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเราเป็นสาวกสาวิกาศรัทธาญาติโยมภิกษุสงฆ์สามเณรก็อย่าได้มีความท้อถอยอย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้เราบุญน้อยวาสนาน้อยละกิเลสไม่ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นอะไรก็ตามถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจมั่นไม่หวั่นไหวแล้วตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลไม่ท้อถอยในดวงใจแล้วย่อมได้ย่อมถึงเป็นไปได้ทุกทั่วหน้าโอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโรขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ